สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะคนที่ไม่ได้เปิดกล้องนะคะให้เปิดกล้องด้วยทุกคนนะคะเปิดกล้องด้วยนะคะตอนนี้สมาชิก 2,300 2,300 แล้วนะคะวันนี้เรียนวิชาสังคมกันนะคะเรียนวิชาสังคมกันนะคะแล้วก็เปิดกล้องให้คุณครูด้วยนะคะคนที่ยังไม่ได้เปิดกล้องนะคะส่วนถ้าใครกล้องเสียเนี่ยก็ทักมาบอกคุณครูก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้ต้องเปิดกล้องนะคะทุกคนนะคะแล้วก็ ครูค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้สมาชิก 2,600 คนแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาไปฟังเพลง1เพลงอันนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะเพลงที่คุณครูพาให้เราฟังเพราะว่าเราต้องรอเพื่อนอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้เวลารอเพื่อนอีก2 นาทีนะคะแล้วก็เปิดกล้องให้คุณครูด้วยนะคะสวัสดีนักเรียนที่เพิ่งเข้ามานะคะพฤกษากายสิทธิ์กาเซียสุทธิพุทธพลทกรแล้วก็ถาวรพัฒน์นะคะมีอีกหลายคนนะคะที่ยังไม่ได้เปิดกล้องให้คุณครูเห็นนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปฟังเพลงก่อน1เพลงนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะแบบหนึ่งทุกคนได้ยินเสียงไหมคะลูกได้ยินค่ะ โอเคใครร้องได้ร้องไปเลยสกุลเงินของประเทศสมาชิกอาเซียนอยากให้เราเรียนรู้และทำความเข้าใจสกุลเงินแต่ละประเทศเขาเรียกกันว่าอะไรจำเอาไว้นะจะบอกให้ฟังสิงคโปร์ใช้ดอลลาร์สิงคโปร์บรูไนใช้ดอลลาร์บรูไนกัมพูชาใช้เงินเหรียญอินโดนีเซียใช้รูเปียมาเลเซียใช้ริงกิตเมียนมาเขาใช้เงินจาดส่วนเปโซเป็นเงินฟิลิปปินส์เงินดองเป็นของเวียดนามเงินกีบเงินบาทของไทยคือประเทศลาวเมืองสยามประเทศไทยเราใช้เงินบาทคุณครูค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสกุลเงินของประเทศสมาชิกอาเซียนอยากให้เราเรียนรู้และทำความเข้าใจสกุลเงินแต่ละประเทศเขาเรียกกันว่าอะไรจำเอาไว้นะจะบอกให้ฟังสิงคโปร์ใช้ดอลลาร์สิงคโปร์บรูไนใช้ดอลลาร์บรูไนกัมพูชาใช้เงินเหรียญอินโดนีเซีย ปิดไมค์ให้คุณครูด้วยนะคะ รูเปียมาเลเซียใช้ริงกิตเมียนมาเขาใช้เงินจาดส่วนเปโซเป็นเงินฟิลิปปินส์เงินดองเป็นของเวียดนามเงินกีบเงินบาทของไทยคือประเทศลาวเมืองสยามประเทศไทยเราใช้เงินบาทกี่คนแล้วสมาชิก33คนนะคะตอนนี้สมาชิก33คนแล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้เปิดไมค์นะคะก็เปิดไมค์ให้คุณครูด้วยนะคะเปิดไมค์ให้คุณครูเปิดกล้องให้คุณครูด้วยนะคะ
คนที่ยังไม่ได้เปิดกล้องนะคะ เปิดกล้องให้คุณครูด้วยนะคะเมื่อกี้นะคะคุณครูให้ฟังเพลงไปนะคะ เกี่ยวกับสกุลเงินในอาเซียนใช่ไหมคะคุณครูให้ฟังไปแล้วก็พวกเรานะคะยังจำได้ไหมสกุลเงินอาเซียนพม่าใช้สกุลเงินอะไรพม่าใช้สกุลเงินอะไรคะฟังอย่างเดียวแต่ไม่จำพม่าใช้สกุลเงินอะไรเอ่ยยังเดินอยู่เลยนิชาพัฒน์ อาทิตย์ก่อนหนูไม่ได้เรียนนะคะจาดหรือเปล่าใช้เงินอะไรคะจัดใช่ไหมคะใช้เงินจัดนะลาวใช้เงินกีบใช่ไหมคะไทยใช้เงินบาทใช่ไหมคะอันนี้เป็นเพลงนะคะเกี่ยวกับการใช้สกุลเงินใน10ประเทศอาเซียนนะคะทีนี้เนี่ยที่คุณครูนำเพลงนี้มาให้พวกเราฟังเนี่ยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะเรียนเรื่องเงินกันนะคะเงินกันเพราะว่าแต่ละประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะมีสกุลเงินใช่ไหมคะอย่างเช่นดอลลาร์บ้างบาทเงินไทยแล้วก็มีอะไรอีกญี่ปุ่นเงินเยนใช่ไหมคะอังกฤษเงินปอนด์พวกนี้แหละใช่ไหมคะอินเดียพวกรูปีแล้วก็อะไรอีกใช่ไหมคะไทยทวีปยุโรปก็จะใช้สกุลเงินยูโรนะคะอันนี้คือเป็นสกุลเงินที่เขาใช้กันแต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปดูว่าแต่ละประเทศหรือว่าแต่ละทวีปเนี่ยเขาใช้สกุลเงินอะไรเนี่ยอันดับแรกเนี่ยเราต้องมารู้เกี่ยวกับความหมายของเงินก่อนเรารู้จักเงินใช่ไหมทุกคนมีเงินใครๆก็รู้จักเงินนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับว่าความหมายของเงินคืออะไรแล้วอดีตเงินคืออะไรปัจจุบันเงินคืออะไรมีการแลกเปลี่ยนกันอย่างไรใช่ไหมคะวันนี้เรียนวิชาสังคมก่อนนะคะทีนี้เรามาดูนี่คุณครูขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะแป๊บนึงขออนุญาตแชร์หน้าจอแป๊บนึงคนที่ไม่เปิดกล้องในวันนี้นะคะเดี๋ยวจะตัดคะแนนดีไหมจะตัดคะแนนดีไหมคนที่ไม่เปิดกล้องในวันนี้นะคะทุกคนหยิบสมุดของตนเองขึ้นมานะคะหยิบสมุดของตนเองขึ้นมาวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องความหมายของเงินนะคะเราจะเรียนเรื่องความหมายของเงินนั่นเองนะคะและทีนี้จุดประสงค์ของการเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะเด็กๆเนี่ยต้องรู้จักความหมายของเงินนะคะแล้วก็บอกความหมายของเงินได้นะคะทุกคนเลยนะคะทีนี้เรามาดูความหมายของเงินคืออะไรคุณสมบัติของเงินแล้วก็มีกิจกรรมหนูน้อยคนเก่งให้พวกเราได้ทำกันแล้วก็มีการสรุปบทเรียนจากที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะคะอันดับแรกนะคะเราเขียนในสมุดก่อนนะคะเราเขียนว่าความหมายของเงินเขียนก่อนเขียนเรื่องเงินนะคะเงินทองของมีค่านะคะหน่วยวันนี้อะไรคะหัวข้อเขียนว่าอะไรเหรอคะทุกคนเขียนหัวข้อแล้วยังตอนนี้ยังค่ะทุกคนถ้าทุกคนยังไม่เขียนหัวข้อเดี๋ยวครูให้หัวข้อใหม่ก็ได้เขียนว่าเงินทองของมีค่านะคะเพราะว่าเราจะเรียนเรื่องหน่วยเงินทองของมีค่ากันนะคะแล้วก็เรื่องแรกที่เราเรียนในวันนี้ก็คือความหมายของเงินนะคะเงินทองของมีค่าโอเคทุกคนเขียนหน่วยเสร็จแล้วยังคะทีนี้นะคะแน่นอนเงินทองของมีค่าอันดับแรกเราต้องเรียนเรื่องเงินนะคะทีนี้คุณครูถามนักเรียนก่อนว่าเงินในความคิดของนักเรียนเนี่ยคืออะไรไหนใครตอบคุณครูได้ไหนลองตอบสิคะเงินในความคิดของนักเรียนคืออะไรทุกคนช่วยกันตอบค่ะของมีค่าค่ะเงินคือของมีค่านอกจากของมีค่าแล้วคืออะไรอีกบ้างเงินคืออะไรคะวันนี้ใครช่วยกันตอบคุณครูมีคะแนนให้ด้วยนะคะเงินคืออะไรเอาไว้ใช้จ่ายค่ะเงินเอาไว้ใช้จ่ายเงินเป็นของมีค่า
เงินเอาไว้ใช้จ่ายแล้วก็อะไรอีกคะเมื่อกี้อินทิรากับน้องไบรท์อะไรคะ คือสิ่งที่เราหามาค่ะ เงินคือสิ่งที่เราหามาได้เมื่อกี้ใครตอบเอ่ย นวพรค่ะ นวพรของมีค่าเงินไว้ใช้จ่ายสิ่งที่เราหามาได้แล้วก็อะไรอีกคะมีอะไรอีกน้องวันใหม่ได้ไหมจิราวัตรได้ไหมเงินคืออะไรในความคิดของเราก่อนเราจะคิดว่าเงินเนี่ยคืออะไรได้แค่นี้แล้วใช่ไหมได้แค่นี้แล้วใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูนะคะ เป็นหัวข้อว่าอะไรนะครับ ทีนี้เรามาดูนะคะเงินคืออะไรล่ะคุณครูในเมื่อก่อนในสมัยก่อนนะคะชุมชนของเราเนี่ยอันนี้ไม่ต้องเขียนนะคะในสมัยก่อนครูเล่าให้ฟังก่อนบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยในชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนเล็กๆใช่ไหมคะสังคมของเราเนี่ยเป็นสังคมเล็กๆตั้งแต่สมัยอดีตทีนี้เนี่ยเมื่อก่อนยังไม่มีเงินใช้เชื่อไหมสมัยก่อนเรายังไม่มีเงินใช้แต่ทีนี้เนี่ยเราเนี่ยเมื่อเราอยากได้สินค้าและบริการต่างๆเนี่ยเราทำอย่างไรล่ะใช่ไหมสมัยก่อนก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันเงินนะคะในปัจจุบันก็คือสิ่งที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนสินค้าใช่ไหมคะแต่ในอดีตเนี่ยเราไม่มีเงินใช้แล้วเราใช้อะไรในการแลกเปลี่ยนสินค้านักเรียนคิดว่าเราใช้อะไรในการแลกเปลี่ยนสินค้าเมื่อก่อน สิ่งของเหรอคือแบบ สิ่งของ เราใช้ สิ่งของค่ะ ในการแลกเปลี่ยนสินค้าใช่ไหมคะเราใช้สิ่งของในการแลกเปลี่ยนสิน ฉันให้ ค้า ปอคุณคนนี้ ฉันน่ะ สมมุติว่าน้องไบรท์น้องไบรท์เนี่ยมีสวนผลไม้เป็นสวนส้มใช่ไหมคะแล้วทีนี้เนี่ยวันใหม่มีสวนผลไม้เหมือนกันแต่เป็นสวนมังคุดทีนี้เนี่ยวันใหม่บอกว่าอยากกินส้มจังเลยแต่เราไม่มีเงินใช่ไหมสมัยก่อนไม่มีเงินวันใหม่ก็เอามังคุดของตัวเองที่มีนี่แหละในสวนเนี่ยเก็บไปแลกกับส้มใช่ไหมคะของน้องไบรท์ใช่ไหมคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันใช่ไหมคะสมมุติกฤตภาสเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูแต่กฤตภาสอยากกินไก่กฤตภาสอยากกินไก่แต่ทีนี้เนี่ยอินทิราเนี่ยเลี้ยงไก่กฤตภาสก็เลยเอาหมูไปแลกไก่นะคะสมัยก่อนมีการแลกกันแบบนี้ใช่ไหมคะนอกจากอาหารการกินแล้วยังเป็นสิ่งของใช่ไหมคะอย่างเช่นผ้าไหมมีผ้าไหมแบบไหนนำไปแลกกันใช่ไหมคะนั่นคือคนในอดีตสังคมในอดีตใช่ไหมคะเมื่อเขาต้องการที่จะใช้สินค้าต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องนำสินค้าที่ตัวเองมีเนี่ยไปแลกแต่ว่าสมมุติว่ามันมีอยู่อีกเขาบอกว่าความต้องการของมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมคะความต้องการของมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอนสมมติชนกนินมีส้มแต่อยากกินปลาก็ไปแลกปลากับแจ็คใช่ไหมคะจิราวัตรทีนี้เนี่ยชนกนินบอกว่าอยากได้ปลาในจำนวนที่เยอะทีนี้จิราวัตรก็อยากได้ส้มในจำนวนที่เยอะนะคะแต่ว่าเรามีไม่เยอะไงทีนี้ทำให้การแลกเปลี่ยนเหล่านั้นน่ะไม่สำเร็จใช่ไหมคะทำให้การแลกเปลี่ยนเนี่ยไม่สำเร็จใช่ไหมจึงต้องไปหาปลาหาส้มหาคนที่มีปลามีส้มเยอะเนี่ยก็ต้องเดินทางกันไปไกลนะคะเพื่อที่จะไปหาสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยเยอะๆนะคะเพื่อมาตอบสนองต่อความต้องการเราใช่ไหมคะไอ้นั้นคือเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าสมัยก่อนแทนเงินใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูนะคะคุณครูมีสถานการณ์มาให้พวกเรานะคะตัวอย่างนะคะนายกนำไข่ไก่ไปแลกนะคะตามอัตราการแลกเปลี่ยนที่สังคมกำหนดเช่นไข่ไก่10 ฟองราคา40 บาทเมื่อก่อนเขาก็จะมีการกำหนดขึ้นมาไข่ไก่10 ฟองราคา40 บาทนายกรก็จะได้เงิน40 บาทเห็นไหมคะหากนายกรเลยไหมคะนำเงินนะคะที่ได้จากการขายไข่เนี่ยไปซื้อปลาเช่นปลา1 ตัวราคา40 บาทนะคะไอ้นี้ก็มีการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการโดยใช้เงินใช่ไหมคะเขียนไหมคะ ไม่ต้องเขียนค่ะ
ไอ้นี้เรามาดูก่อนคำถามทุกคนต้องช่วยตอบคำถามคุณครูนะคะ มองหน้าจอให้ดีนะคะ เพราะตอนนี้คือเวลาเรียนไม่ใช่เวลากินโอเคไหมนะคะ มองหน้าจอคุณครูให้ดีนะคะคำถามคุณครูถามให้ข้อดีของการใช้เงินในการแลกเปลี่ยนสินค้าคืออะไรข้อดีของการใช้เงินในการแลกเปลี่ยนสินค้าคืออะไรไหนปานระดาไหนลองตอบคุณครูสิคะข้อดีของการใช้เงินในการแลกเปลี่ยนสินค้าเดี๋ยวคนต่อไปคือพลทกรนะคะข้อดีของการใช้เงินในการแลกเปลี่ยนสินค้าคืออะไรคะตอบได้ไหมฟังไหมเมื่อกี้ฟังไหมไหนนะวัชระลองตอบดูดิข้อดีของการใช้เงินข้อดีของการใช้เงินในการแลกเปลี่ยนสินค้าคืออะไรคะไหนนาวศิรินทร์นาวชระตอบก่อนข้อดีของการใช้เงินในการแลกเปลี่ยนสินค้าคืออะไรคืออะไรตอบไม่ได้ไหนใครตอบได้บ้างไหนลองเปิดไมค์ตอบคุณครูสิคะสิริสุขสะดวกและรวดเร็วครับสะดวกและรวดเร็วต่อไปพลทกรข้อดีของการใช้เงินในการแลกเปลี่ยนสินค้านอกจากสะดวกและรวดเร็วมีอะไรอีกมีนอกเหนือจากนี้ไหมเห็นไหมเราจะได้แลกอะไรนะคะอะไรนะคะเมื่อกี้ใครตอบเอ่ยเมื่อกี้ใครตอบตอบว่าอะไรเมื่อกี้คะตอบว่าอะไรจะได้แลกของอย่างสะดวกสบายค่ะจะได้แลกของอย่างสะดวกสบายเมื่อกี้นะคะคุณครูบอกแล้วว่าคุณครูพูดไปแล้วคุณครูก็จะถามพวกเราด้วยเพราะฉะนั้นพวกเราต้องตั้งใจฟังนะคะแล้วก็ต้องช่วยคุณครูตอบด้วยใช่ไหมคะบอกแล้วว่าถ้าใครช่วยตอบนะคะก็จะมีคะแนนให้วันนี้นะคะทีนี้ข้อดีของการใช้เงินในการแลกเปลี่ยนสินค้าเมื่อกี้เพื่อนบอกเราแล้วว่าเพื่อที่จะสะดวกใช่ไหมคะสะดวกรวดเร็วใช่ไหมคะสะดวกสบายในการแลกเปลี่ยนสินค้านั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูคำถามต่อไปในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยใช้จ่ายเงินซื้อสินค้าและบริการอะไรบ้างเราใช้เงินในการซื้ออะไรบ้างคะสินค้าและบริการซื้อกับข้าวค่ะใช้เมื่อกี้ใครตอบคะนวพรค่ะนวพร2 รอบแล้วนะคะแล้วก็ซื้ออะไรอีกคะในชีวิตของเราแต่ละวันซื้อของที่จำเป็นซื้อของที่เราจำเป็นของที่เราจำเป็นใช่ไหมคะซื้อขนมซื้ออาหารซื้อเสื้อผ้ารองเท้าใช่ไหมคะเราก็ใช้เงินเนี่ยซื้อของที่เราจำเป็นนะคะทีนี้เงินคืออะไรทีนี้เราเขียนได้เลยเงินคืออะไรนะคะมันนี่ภาษาอังกฤษนะคะเงินคือคนในชุมชนสิ่งที่คนในชุมชนสมมุติขึ้นใช่ไหมคะเราสมมุติขึ้นมาอนาคตข้างหน้าเราอาจจะใช้กระดาษเป็นเงินได้ไหมเราอาจจะใช้กรรไกรเป็นเงินได้ไหมอนาคตข้างหน้าเพราะคุณครูบอกแล้วว่าเงินคือสิ่งที่คนในสังคมสมมุติขึ้นมาเพราะฉะนั้นไม่ว่าคนในสังคมจะสมมุติอะไรขึ้นมาตอนนั้นเนี่ยสิ่งนั้นก็สามารถที่จะเป็นเงินได้นะคะในอนาคตเขาอาจจะสมมุติว่ากรรไกรเป็นเงินขึ้นมาก็ได้กระดาษแผ่นสีขาวๆอาจจะเป็นเงินขึ้นมาก็ได้ใบไม้อาจจะเป็นเงินขึ้นมาก็ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเงินคือสิ่งที่คนในสังคมสมมุติขึ้นมานะคะต่อไปอย่างที่2ก็คือเงินเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปของสังคมในขณะนั้นใช่ไหมคะเป็นสิ่งที่คนในสังคมสมมุติขึ้นมาแล้วก็เป็นสิ่งที่สังคมยอมรับกันในขณะนั้นเวลานั้นนะคะเขียนลงไปในสมุดเลยส่วนนี้นะคะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการนั่นเองใช่ไหมคะเวลาเราอยากได้อะไรอยากได้สินค้าหรือบริการอะไรเราก็ใช้เงินในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการถือว่าเงินก็คือสื่อกลางนั่นเองนะคะแล้วก็อย่างที่4นะคะเงินใช้ในการชำระหนี้สินตามกฎหมายแล้วนะคะเงินสามารถที่จะใช้ในการชำระหนี้สินได้นะคะอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะไอ้นี้ให้พวกเราเขียนลงไปในสมุดของตัวเองได้ไหมได้นะคะ ค่ะต้องติ๊กถูกด้วยไหมอะคะ ไม่ต้องค่ะให้เราเขียนเลข1 2 3 4ก็ได้ค่ะโอเคนะคะเงินคืออะไรไอ้นี้เป็นความหมายของเงินที่ครูนะคะสรุปมาให้พวกเรานะคะเขียนหัวข้อลงไปเลยนะคะให้เขียนด้วยนะคะคุณครูกำลังมองหน้าจออยู่นะคะเข้าเรียนทุกครั้งแต่ไม่ตั้งใจเรียนเข้าเรียนทุกครั้งแต่งานไม่ส่งเข้าเรียนทุกครั้งแต่ปิดกล้องเข้าเรียนทุกครั้งแต่เป็นยังไงไม่ช่วยกันตอบคำถามนะคะโอกาสที่เราจะได้คะแนนเยอะๆก็ลดน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าเรียนเราต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคุณครูด้วยโอเคไหมพยายามตอบคำถามอะไรที่เราไม่รู้ใช่ไหมคะเราก็ถามคุณครูมีอะไรคะวรการ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วคะ เอาวันที่ค่อยกลับมาเขียนค่ะถ้ารอเขียนวันที่กว่าจะเสร็จก็คือเสียเวลานะคะวันนี้วันที่28ธันวานะคะ2564นะคะเขียนเสร็จแล้วยัง4 หัวข้อความหมายของเงินอันนี้เป็นความหมายที่คุณครูสรุปให้พวกเรานะคะว่าเงินคืออะไรนะคะที่คุณครูบอกแล้วว่าสิ่งที่สังคมสมมุติขึ้นนะคะอนาคตข้างหน้าเนี่ยเงินอาจจะไม่ใช่ใบธนบัตรใบเหรียญนะคะที่เราใช้ในปัจจุบันก็ได้ใช่ไหมคะอาจจะมีการพัฒนาในรูปแบบอื่นๆขึ้นมาก็ได้นะคะแล้วแต่ในสังคมนั้นๆจะสมมุติขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปด้วยนะคะต้องเป็นที่ยอมรับกันในสังคมแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการแล้วก็ใช้ในการชำระหนี้ไอ้นี้ใช้ในการชำระหนี้ได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะอันนี้คือเงินความหมายของเงินได้แล้ว4 ข้อนะคะใครยังเขียนไม่เสร็จบ้างมีไหมคะโอเคโนค่ะโอเคเดี๋ยวถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวครูให้อีก1 นาทีนะคะให้เขียนอันนี้เสร็จเดี๋ยวถ้าใครไม่ทันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะค่อยแคปหน้าจอแล้วก็ส่งไปให้นะเสร็จแล้วค่ะโอเคเสร็จแล้วค่ะแล้วนะคะเดี๋ยวเว้นไว้ก่อนก็ได้นะคะทีนี้นะคะคุณครูให้ดูอีกรูปหนึ่งทุกคนมองเห็นชัดหรือเปล่าครูคะผมยังไม่เสร็จครับอันนี้นะคะโอเคใครไม่ทันไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคุณครูค่อยส่งให้ก็ได้นะคะอันนี้ไม่ต้องเขียนลงไปนะคะไม่ต้องเขียนลงไปนะคะเมื่อกี้เราเขียนความหมายลงไปแล้วมาดูอีกอย่างหนึ่งเงินคืออะไรล่ะเงินคือสิ่งที่ทุกคนในสังคมยอมรับเมื่อกี้เหมือนกันเลยอันนี้ไม่ต้องเขียนลงไปในสมุดนะคะเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนโดยเป็นสิ่งที่คนในสังคมยอมรับนั่นเองนะคะเมื่อก่อนนะคะเขามีเปลือกหอยเปลือกหอยเป็นเงินเชื่อไหมเมื่อก่อนเวลาเราจะต้องการสินค้าหรือบริการอะไรเนี่ยเราก็จะนำเปลือกหอยไปแลกเมื่อก่อนใช่ไหมในอดีตแล้วก็มีเกลือบ้านใครไม่มีเกลือนะคะอยากได้อะไรก็เอาเกลือไปแลกนะคะแล้วก็มีหนังสัตว์ใช่ไหมคะเมื่อก่อนเขาจะมีการเข้าป่าล่าสัตว์กันใช่ไหมคะมีสัตว์ให้เราล่ามากมายเลยแล้วก็เขาก็จะเอาหนังสัตว์เนี่ยก็มาทำนะคะมาทำเป็นเสื้อมาทำเป็นเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวอะไรจำพวกนี้แหละเพราะฉะนั้นถ้าใครมีหนังสัตว์นะคะก็จะนำหนังสัตว์ไปแลกในสิ่งที่เราอยากได้ใครมีเกลือก็จะนำเกลือไปแลกเปลือกหอยไปแลก
นะคะ เมื่อก่อนแต่ตอนนี้เปลือกหอยไปแลกได้ไหมเอาเปลือกหอยไปแลกสินค้าและบริการได้ไหมไม่ได้แล้ว ไม่ ใช่ห ได้ค่ะ เดี๋ยว ได้ครับ ตัวเลยใช่ไหมคะอยู่พออะไรนะพวกนี้บอกว่าเอาเปลือกหอยไปแลกสินค้าได้ไปเก็บเปลือกหอยชายทะเลเลยนี่เราอยู่ใกล้ทะเลเยอะมากเลยเปลือกหอยเราเปลือกหอยไปแลกสินค้าและบริการในปัจจุบันไม่ได้แล้วนะคะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยเขานำเปลือกหอยไปแลกได้ใช่ไหมคะเมื่อก่อนนำหนังสัตว์นำเกลือไปแลกสินค้าที่เราอยากได้นะคะกับฝ่ายตรงข้ามทีนี้เรามาดูเงินตราในประเทศไทยเงินตราในประเทศไทยเรานะคะเริ่มตั้งแต่สมัยอยุธยาคุณครูยกตัวอย่างมาให้นะคะตั้งแต่สมัยอยุธยาสมัยธนบุรีแล้วก็สมัยรัตนโกสินทร์นะคะเมื่อก่อนอยุธยาเห็นไหมคะลักษณะหน้าตาของเงินตราไม่เหมือนปัจจุบันเลยใช่ไหมคะอยุธยาธนบุรีแล้วก็มาในรัตนโกสินทร์ตอนต้นแล้วก็ตอนปลายนะคะเห็นไหมจะแตกต่างกันทีนี้เราไปดูนะคะสมัยอยุธยาก่อนอยุธยาเราเรียกเงินว่าอะไรคะเงินอะไรเอ่ยอยุธยาเราเรียกเงินว่า เงินพดด้วง เงิน ค่ะ พดด้วงอันนี้เป็นลักษณะของเงินพดด้วงเห็นไหมคะทำจากอะไรเงินพดด้วงเห็นไหมคะมีตราราชวัตรนะคะพุ่มข้าวบินนะคะอยู่ตรงเงินพดด้วงด้วยอันนี้เป็นเงินที่เขายอมรับกันในสมัยอยุธยาแล้วใช้นะคะในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการเมื่อก่อนนะคะอันนี้เป็นเงินพดด้วงนะคะเพราะฉะนั้นเราได้ความรู้ประวัติศาสตร์แล้วเหมือนกันว่าสมัยอยุธยาเราใช้เงินพดด้วงในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการใช่ไหมคะต่อไปอีกสมัยหนึ่งก็คือสมัยธนบุรีนะคะธนบุรีก็เป็นเงินพดด้วงเหมือนกันแต่ลักษณะของเงินแตกต่างกันตรงไหนคะลักษณะของเงินแตกต่างกันตรงไหนมีตราตรีศูนย์สลักไม่เดียวกันตรีศูนย์นะคะตราตรีศูนย์ก็คือเนี่ยที่เมาส์คุณครูชี้นะคะอันนี้เป็นรูปตรีศูนย์นะคะที่เอามาสลักนะคะเบิร์นเงินพดด้วงนะคะแต่ถ้าเป็นเงินพดด้วงสมัยกรุงศรีอยุธยาไปดูว่าใครมีเก็บไหมนะคะตอนนี้แพงมากนะคะหายากมากนะคะถ้าเป็นอยุธยาก็จะเป็นเงินพดด้วงที่มีตราพุ่มข้าวบินในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นธนบุรีก็จะเป็นตราตรีศูนย์นะคะลักษณะตรีอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะทีนี้เรามาดูรัตนโกสินทร์อันนี้เป็นโกสินทร์ตอนต้นใช่ไหมคะก็รับเอาเงินจากอะไรเอ่ยอยุธยาแล้วก็ธนบุรีมานะคะก็คือเงินพดด้วงทั้งสองรูปแบบเลยใช่ไหมคะมาใช้ในรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะในลักษณะแบบนี้นะคะมีไหมที่บ้านเรามีไหม ไม่มีค่ะไม่มีนะคะหลายร้อยปีแล้วใช่ไหมคะทีนี้มาดูในช่วงรัตนโกสินทร์นะคะรัชกาลที่2นะคะก็เปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนตราเป็นตราจักรแล้วก็ตราครุฑนั่นเองนะคะเปลี่ยนลักษณะเป็นเงินพดด้วงเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนตราเป็นตราจักรแล้วก็ตราครุฑนะคะเหลืออีก9 นาทีเดี๋ยวครูจะรีบอธิบายแล้วก็มาดูรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่3ทุกคนดูนะคะรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่3เปลี่ยนอีกแล้วเหมือนกันเป็นเงินพดด้วงแต่ว่าอะไรแต่ว่าเปลี่ยนเป็นตราจักรแล้วก็ตราปราสาทใช่ไหมคะเป็นลักษณะแต่ละสมัยนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันนะคะมาดูสมัยรัชกาลที่4เปลี่ยนเยอะไหมรัชกาลที่4เปลี่ยนเยอะไหมคะเปลี่ยนเยอะไหมเปลี่ยนเยอะจากเงินพดด้วงนะคะจากเงินพดด้วงตั้งแต่อยุธยามาจนถึงรัชกาลที่3จากเงินพดด้วงก็เปลี่ยนมาเป็นเหรียญเห็นไหมคะเริ่มมาใช้เหรียญแล้วนะคะก็จะใส่ตรามงกุฎไปใช่ไหมคะดูสิว่าที่บ้านเรามีเหรียญแบบนี้หรือเปล่านะคะแล้วก็มาในสมัยรัชกาลที่8เลยนะคะรัชกาลที่8ก็จะมีเหรียญแบบนี้ที่เราคุ้นเคยกันเห็นไหมคะที่มีรูปพระมหากษัตริย์แล้วก็ตราครุฑที่เหรียญใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นเงินเหรียญตราพระบรมรูปนะคะของพระมหากษัตริย์นะคะแล้วก็มีพระครุฑนะคะมีพระครุฑอยู่ด้วยด้านหลังนะคะอันนี้คุณครูเชื่อว่าบ้านแต่ละคนน่าจะมีแน่นอนเลยนะคะทีนี้มาดูรัชกาลที่10อันนี้นะคะเริ่มตั้งแต่8 9 10มาเลยนะคะก็จะมี
เงินเหรียญนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ จะมี คุณครู ข้างหลั คะ งขาแล้วก็จะมี พ่อ พระพุทธ หนูเก็บ รูปอะไร เก็ คะ บเหรียญเก็บเหรียญไว้ อัน เยอะ ใ ใช่ไหม หญ่ๆ คะ เนี่ย เก็บเหรียญ ใหญ่ ไว้เยอะ ๆเนี่ย ใช่ไหม ข คะ อง นอกจากเงินเหรียญแล้วเนี่ย เราก็ยังมีเงินธนบัตรเป็นแบงค์ใช่ไหมคะ มีเงินธนบัตรเป็นแบงค์มีตั้งแต่แบงค์10นะคะ สมัยก่อนที่เรายังไม่ได้เกิดที่ก็จะมีแบงค์10ด้วยนะคะ มีแบงค์10ถามคุณพ่อคุณแม่ดูว่ามีแบงค์10ที่บ้านหรือเปล่าขอดูได้นะคะแล้วก็มีแบงค์ อันนี้ของโบราณนะคะ แบงค์ 70ด้วยอ่ะ ใช่นะคะมี70-80นะคะอันนี้หลายๆคนก็จะเก็บไว้นะคะก็จะถึงมีจนถึงแบงค์พันเลยใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคะแล้วแต่นะคะแล้วแต่สถานการณ์แล้วก็แล้วแต่ยุคสมัยนะคะทีนี้มาดูคุณสมบัติของเงินเรามาดูคุณสมบัติของเงินกันเงินมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง1เป็นที่ยอมรับของคนในสังคมไอ้นี้เดี๋ยวเราต้องเขียนลงในสมุดด้วยนะคะ แล้วก็ ค่อยส่ง แล้วก็พ่อ แท็บหน้าจอให้อะไรคะ แล้วก็พ่อหนูเก็บแบงค์อันนี้ไว้ด้วยค่ะ เก็บไว้เยอะเลยใช่ไหมคะเก็บไว้เล ใช่ ย ค่ะ เราไปดูที่บ้านว่าเราค่อยกลับไปดูที่บ้านว่าเรามีเงินโบราณไหมทีนี้คุณสมบัติของเงินคือแน่นอนเลยเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมนะคะสามารถแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการได้ใช่ไหมคะอันนี้นะคะ สมัยก่อนสมัยก่อนที่เขาเอาสัตว์เอาหนังสัตว์เอาฟันสัตว์พวกเนี้ยไปแลกเปลี่ยนสินค้าอันนี้เป็นอะไรเป็นฟันของวานสเบิร์กนะคะเป็นฟันของวานนะคะเห็นไหมมีค่ามากเขาก็เอาไปแลกเปลี่ยนสินค้าแทนเงินอันนี้ก็เป็นวิวัฒนาการของเงินนะคะจากที่ว่าเป็นเปลือกหอยนะคะเห็นไหมวิวัฒนาการจากเปลือกหอยมาเป็นพดด้วงแล้วก็มาเป็นเหรียญบาทในปัจจุบันนะเป็นธนบัตรในปัจจุบันใช่ไหมคะแล้วก็อย่างที่สองมีปริมาณเพียงพอกับความต้องการนะคะเงินเนี่ยปัจจุบันนี้มีความเพียงพอต่อความต้องการของมนุษย์ไหม มีความเพียงพอไหมนักเรียนคิดว่า ถ้าเพียงพอเราคงไม่ต้องทำงานเนี่ยนะ ยังตอนนี้ยังเป็นโควิด แต่เราก็ยังต้องการเงินอยู่ใช่ไหมคะบอกว่าชีวิตเนี่ยของเราต้องดำรงชีวิตด้วยเงินเพราะเงินเนี่ยสามารถที่จะซื้ออะไรบ้างซื้อของนะคะอยากได้อะไรก็สามารถจะใช้เงินในการซื้อแม้แต่สุขภาพของเราก็ยังต้องใช้เงินในการรักษาใช่ไหมคะถ้าเราไม่มีเงินเจ็บป่วยไม่สบายไปหาหมอก็ไม่รู้ว่ามีใครจะรักษาให้เราหรือเปล่าใช่ไหมคะอันนี้ก็คือมีปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการนะคะแล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือมีความคงทนแบงค์20เราเวลาโดนน้ำขาดไหมแบงค์20เราเวลาขาดไหมไม่ขาดไหนใครลองเอาแบงค์พันไปดิ ไม่ขาด เอาแบงค์พันไปจุ่มน้ำได้ไหมเอาแบงค์พันของพ่อแม่ไปจุ่มน้ำได้ไหมถ้าไม่ได้ไปเดี๋ยวโดนตีเลยใช่ไหมคะเหรียญนะคะเหรียญก็ต้องไม่เน่าไม่เปื่อยไม่สึกง่ายนะคะใบนะคะเป็นใบธนบัตรก็ไม่เน่าไม่เปื่อยใช่ไหมคะแล้วก็เพราะว่าต้องมีความคงทนเพราะว่าเราเนี่ยต้องมีการใช้กันหมุนเวียนไปมาปรับเปลี่ยนมือเงินที่กว่าจะมาถึงเราเนี่ยแบงก์เงินหรือว่าเหรียญกว่าจะมาถึงเราไม่รู้ผ่านมือใครมาตั้งกี่คนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันต้องมีความทนทานนะคะแล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือมีน้ำหนักเบานะคะมีน้ำหนักเบาการใช้เงินสามารถใช้ได้ทุกสถานที่นะคะต้องมีน้ำหนักเบาแล้วก็สะดวกต่อการพกพาด้วยนะคะถ้าหนักเป็นกิโลแบบนี้ตายพอดีเลยนะคะไม่ได้นะคะต้องมีน้ำหนักเบาสะดวกต่อการพกพาแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยสะดวกยิ่งไปอีกเพราะว่าเราใช้โทรศัพท์เราใช้เทคโนโลยีใช่ไหมคะในการจ่ายโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันต่างๆใช่ไหมคะนักเรียนคำถามนะคะให้บอกเลย5อย่างสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้อะไรบ้างในชีวิตประจำวันของเรา5อย่างสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้นักเรียนคิดมาก สุราค่ะ อะไรนะ สุราคุณค่ะคุณ สุราเหรออะไร5 อย่างได้นะซื้อได้นะอะไร5อย่างที่เงินซื้อไม่ได้นักเรียนคิดว่าเพราะทุกคนคิดว่าเงินเมษาหลับ
เอากล้องเนี่ย ยา ส่ บ้า องปากน้ำลายไหลแล้วเนี่ย ดูดิทุกคนเห็นไหม ครูครับยาบ้าครับยาบ้า ยากว่าเหรอไม่ใช่แล้วแหละไม่ใช่นั่นแหละนักเรียนลองคิดดูสิคะว่าอะไรอ่ะเร็วๆเวลาจะหมดนาทีแล้วให้บอกมา5 อย่างที่เงินซื้อไม่ได้ ราคาแพงอ่ะครู อะไรนะ โอ้มุกษาราคาแพงหลับสนิทเลยเหรอ หลับสนิทแล้วเมษาหลับสนิทแล้วทุกคนเรียกเมษาหน่อยเร็ว เมษาเมษาเมษา ตื่นก่อนไม่หลับกันนะหลับแล้วเลย โอเคปล่อยให้เขานอนไปบอกเลย5 อย่างที่เงินซื้อไม่ได้เร็วๆเวลาจะตัดแล้ว เงินซื้อเงินไม่ได้ครู เงินซื้อ เงินซื้อชีวิตไม่ได้ เงิน ซื้อเกมไม่ได้ค่ะ เงินซื้อความสุขได้ไหมเงินซื้อความสุข ไม่ได้ไม่ได้ ซื้อความสุขในครอบครัวบางสิ่งบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินใช่ไหมคะบางสิ่งบางอย่างพอบอกว่าเงินเนี่ยจำเป็นทุกอย่างแต่ว่าหลายๆคนบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเงินก็ไม่จำเป็นใช่ไหมคะโดยเฉพาะความสุขของเราใช่ไหมคะแต่หลายคนก็บอกว่าถ้าเราไม่มีเงินเราก็ซื้อความสุขเราไม่ได้อีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอะไรล่ะ5 อย่างที่เงินซื้อไม่ได้เดี๋ยวคุณครูให้เราไปนึกคิดมาคนละ5 อย่างแล้วมาเขียนในสมุดตอบคุณครูด้วยนะคะเดี๋ยวครูจะมาถามเลยครั้งหน้านะคะเมษาหลับสนิทแล้วตอนนี้นะคะ5 อย่างที่เงินซื้อไม่ได้เราลองไปนึกดูสิคะว่ามีอะไรบ้างนะคะรู้หรือไม่ว่าเงินตราของไทยนะคะเปลี่ยนจากเงินพดด้วงเป็นเหรียญในสมัยใครเอ่ยเร็วในสมัยใคร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พ ค่ะ ระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เท่าไหร่คะเมื่อกี้คุณครูบอกว่าเปลี่ยนจากเงินพดด้วงมาเป็นเงินเหรียญในรัชกาลที่เท่าไหร่พระจอมเกล้ารัชกาลที่เท่าไหร่คะ ดีค่ะ รัชกาลที่ 4ใช่ไหมคะรัชกาลที่ 4ที่เปลี่ยนจากเงินพดด้วงมาเป็นเงินเหรียญใช่ไหมคะแล้วก็มีรูปกษัตริย์แล้วก็มีตราพระยาครุฑลงไปใช่ไหมคะก็คือเปลี่ยนในสมัยพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเอ ใช่เล ง ย นะคะ ที่หนู ใช่ ให้ดู เล เมื่อย กี้ ใช่ อะ เลยทีนี้เลย1 นาทีแล้วเปรียบเทียบหน่อยเปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบคุณครูให้ดูแป๊บหนึ่งแล้วอีก1 นาทีเมษาหลับสบายแล้วตอนนี้เมษาเข้าเฝ้าพระอินทร์แล้วเปรียบเทียบความแตกต่างนะคะของเงินตราในอดีตนะคะในอดีตมีความหลากหลายนะคะผลิตด้วยมือนะคะผลิตน้อยไม่เป็นสากลนะคะปัจจุบัน